ระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงการว่ารัฐบาลวอชิงตันอนุญาตให้กองทัพยูเครนสามารถใช้อาวุธซึ่งได้รับความสนับสนุนจากสหรัฐโจมตีข้ามพรมแดนภายในพื้นที่ของรัสเซียฐานที่มั่นของทหารรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายใดอยู่ในพื้นที่หากพบว่ามีความเคลื่อนไหวที่อาจจะมีความพยายามรุกคืบเข้าสู่ดินแดนยูเครนเพื่อป้องกันตนเองทดีประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาอนุมัติให้กองทัพยูเครนสามารถใช้อาวุธที่ได้รับมอบจากสหรัฐโจมตีเป้าหมายในรัสเซียได้อย่างเป็นทางการแต่ในเวลานั้นยังคงอนุญาตเฉพาะดินแดนของรัสเซียซึ่งอยู่ไม่ห่างจากภูมิภาคคาคีฟขณะที่เจคซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวกล่าวเสริมว่ากองทัพยูเครนสามารถใช้ระบบป้องกันทางอากาศของสหรัฐโจมตีเครื่องบินรบของรัสเซียได้หากอากาศยานลำนั้นเตรียมปล่อยขีปนาวุธเข้ามาในเขตน่านฟ้าของยูเครนขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่าหน่วยป้องกันทางอากาศของมอสโกได้สกัดกั้นการโจมตีด้วยโดรนขนาดใหญ่หลายครั้งของยูเครนโดยยิงโดรนยูเครนตกไปทั้งหมด114ลำในชั่วข้ามคืนและยิงโดรนของกองทัพเรือยูเครนอีก6ลำในทะเลดำทดีโดรนอย่างน้อย70ลำถูกยิงตกเหนือน่านฟ้าของแหลมไครเมียขณะที่กองเรือทะเลดำรัสเซียติดตามและทำลายยานพาหนะไร้คนขับบนบกได้อีก6คันยังมีโดรนอีก43ลำถูกยิงตกเหนือภูมิภาคครัสโนดาขณะที่อีกลำหนึ่งถูกยิงตกในภูมิภาคโบโกกราดเวเนียมินคอนดราทาเยฟผู้ว่าการภูมิภาคครัสโนดาได้โพสต์ลงบนเทเลแกรมระบุว่าในช่วงกลางคืนโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนในภูมิภาคของเราถูกโจมตีครั้งใหญ่โดยกลุ่มอาชญากรเคียฟทำให้โรงงานพลังงานไอ้น้ำความร้อนในเมืองครัสโนดาซึ่งอยู่ใกล้กับสถานีขนส่งยุสนีได้รับความเสียหายคนงาน1คนเสียชีวิตจากการโจมตีดังกล่าวและอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บส่วนทางด้านประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าจะไม่มีวันถอนทหารพร้อมกับระบุข้อเรียกร้องที่ไม่สมจริงของยูเครนมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้การเจรจาสันติภาพเป็นไปไม่ได้โดยข้อเรียกร้องของยูเครนที่ให้กองทัพรัสเซียถอนทหารนั้นเป็นการยืดเยื้อความขัดแย้งเท่านั้นเพราะนั่นคือวิธีเดียวที่รัฐบาลเคียฟในปัจจุบันสามารถอยู่ในอำนาจได้ปูตินกล่าวในงานแถลงข่าวที่กรุงฮานอยภายหลังการประชุมกับผู้นำของเวียดนามเมื่อวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาหัวข้ออื่นๆที่ปูตินกล่าวถึงความขัดแย้งในยูเครนปูตินกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าหากการเจรจาเชื่อมโยงกับการให้เราถอนทหารซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลเคียฟใฝ่ฝันสิ่งนั้นก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นเนื่องจากรัฐบาลเคียฟไม่ต้องการสละอำนาจไม่ต้องการที่จะจัดการเลือกตั้งตามปกติของรัฐธรรมนูญยูเครนพวกเขาจะยืดเวลาการเจรจาหยุดยิงออกไปตลอดซึ่งนั่นหมายความว่าเคียฟสนใจแค่ทหารของเราที่ยังอยู่ที่นั่นเพราะพวกเขาไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งและสำหรับความพยายามที่จะโจมตีกลับกองทหารรัสเซียจากคาร์คอฟปูตินกล่าวว่าคำสั่งของเคียฟเพื่อให้ได้รับชัยชนะในสนามรบไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามจะหมายความว่ายูเครนเองที่ต้องทนทุกข์ทรมานคาร์คอฟเป็นปฏิบัติการทางยุทธวิธีซึ่งยูเครนพยายามมองว่าเป็นยุทธศาสตร์เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการที่ตะวันตกปฏิเสธเงื่อนไขสันติภาพที่เขาเสนอให้ยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปูตินกล่าวว่ามันเป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นตนคิดไม่ผิดจะมีปฏิกิริยาเช่นนี้หลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ในพื้นที่ณเวลานั้นจะเป็นอย่างไรรัสเซียเต็มใจที่จะเจรจามาโดยตลอดแต่ขณะที่ยูเครนและพันธมิตรตะวันตกทำลายกระบวนการข้อตกลงมินส์และการเจรจาที่อิสตันบูลปูตินย้ำว่าเงื่อนไขที่เขาระบุไว้จะไม่มีผลใช้บังคับตลอดไปตามที่ประธานาธิบดีรัสเซียระบุยูเครนต้องรับรองอธิปไตยของรัสเซียเหนือดินแดนทั้งหมดของสาธารณรัฐประชาชนโดเนสและลูฮานรวมถึงภูมิภาคเคอร์ซอนและซาโปริเซียและเคียฟจะต้องถอนทหารทั้งหมดออกจาก4ภูมิภาคและแจ้งให้มอสโกทราบเป็นลายลักษณ์อักษรว่าไม่มีแผนที่จะเข้าร่วมกับนาโตอีกต่อไปก่อนที่การเจรจาหยุดยิงใดๆก็ตามจะเริ่มขึ้นต่อมาเซเลนสกี้ประณามข้อเสนอดังกล่าวว่าเป็นการยื่นคำขาดโดยยืนยันว่าวิธีเดียวที่จะยุติความขัดแย้งนั้นอยู่ที่เงื่อนไขสันติภาพของเขามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ